บายดีเนาะให้พี่น้องมื้อนี้กันสิพาอีน้อยๆนี่ไปเก็บหมากปุ้มเป่าเนาะให้พี่น้องไปกันเลย ไปเก็บหมากปุ้มเป่าอยู่หน้าเนาะอยู่เนาะอยู่ทางพุทธอันนี้คือมันอันนี้ก็ตอนเพลนพักเที่ยงหาเก็บหมากปุ้มเป่าเก็บหมากปุ้มเป่ากินเนาะกินเล่นเนาะสัตว์เนาะให้พี่น้องกินเล่นเบิ่งลมก็แห้งเนาะบัดนี้ก็แบบคึมๆจักหน่อยคึมๆแล้วก็แดดคึมๆไปสิเนาะแบบว่ามันคล้ายๆคือคัดฝนคัดแดดไปสิเนาะให้เนาะทางพุ่นเนาะอันนี้คือบรรยากาศอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะทางนี้ฟังเบิ่งนี่ก็คือบ่ได้เฮ็ดนาแซงฟังพุ่นเนาะคือเป็นบ่เขียวๆฟังพุ่นนี่คือแบบดำนาแซงเนาะให้พี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดนาแซงแล้วก็มักปุ้มเป่ามาก็สิเกิดอยู่ตามให้หน้าเบิ่งอุ้ยแดดเวลาแดดแห้งเอาแถวว่าเนาะเดี๋ยวเขาก็มาเบิ่งเนาะพี่น้องเลือกเอาตัวใหญ่ๆมักนี่เห็นบ่ให้พี่น้องสิให้เบิ่งมักปุ้มเป้าลองกินรสชาติรู้สึกออกหวานๆใส่เห็นบ่หวานแบบว่าแหละก็เปรี้ยวหวานเนาะแซ่บบ่แพ้เห็นบ่มันหล่นมันสุกแห้งเห็นบ่มาอันนี้เนาะกันนี่เขาเอิ้นมากปุ้มเป่ามาปุ้มเป่าเนาะเอิ้นก็สิคือกันหรือบ่เนาะเบิ่งมากมันก็แซ่บเด้อใส่นี่ใส่แพ้เบิ่งดูใส่ตอนได้จะเก็บได้นี่โอ้ยนี่เนาะแซ่บเก็บนี่เห็นบ่กะลาแท้ได้ไหนเด้เห็นใส่กองใหญ่ตัวใดอันนี้เก็บตัวนี้ก้อนนี่เบิ่งป้าเห็นบ่ตาที่หล่นนี่เบิ่งป้าเก็บใส่กระตาเนาะเพื่อไปกินเนาะกินเล่นอันนี้ก็คือแบบเก็บเรื่อยๆสินะเด็กหน่อยเขามากินแบบสิเพราะว่าเด็กหน่อยผู้ใหญ่คือสแมวก็อยากกินคือกันแบบมันแสบอะสิฮะนะมันแสบน้อยนี่น้อยโพดห้าเลือกเอาตัวใดมันถูแบบว่าสุกแห้งหันเด้นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่ตัวนี้มันสุกแห้งเด้เลือกโอ้ยว่าหมดกินน้ำเลยนี่เด้นี่เห็นบ่หมดโอ้ยเสียดายเด้เพราะว่ามันอยู่แปะขี้ดินหลายก็หมดกินเห็นบ่แสบไปเด้อนี่โอ้ยเสียดายเด้ตกเลือกเอาหาตัวน่ะอันแนมกล่องนะบ้างหันน่ะนั่นเราบุญคุณใส่ทางนี้บ่ใส่ทางไหนทางนี้นี่เด้สาวเก็บเอาอยู่นี่นี่ใส่หน่อยก็สุกนี่โอ้บ่ต้นน้อยๆก็สุกหาเด้อเอาตัวอู้นี่แพร่ปลางามมาลิเบิ่งนี่เห็นบ่จะให้เบิ่งปลาลมก็แห้งเอาแถวว่าเนาะฝนตกแห้งบ่เก็บให้เบิดเด้อนี่แพร่มันเก็บไปนี่เนี่ยลมก็แห้งโพดเพราะว่ามันไก่สิหอนสวงแล้วดูปลูกมันแล้วเนาะให้พี่น้องแบบฝนกับไก่สิตกไว้สิลมก็แห้งFC เห็นบ่ป้าเว้ยมีแต่งามๆเก็บใส่เบิ่งคักๆนี่เห็นบ่งามเด้แซ่บลองกินบ้างค่ะแพรลองกินบ้างค่ะแซ่บบ่แซ่บบ่รสชาติเป็นอะไรค่ะหวาน
เหมาะสำหรับกินเล่นเป็นของว่างได้สิเนาะโอ้โอ้ยบนเนาะบรรยากาศก็แบบประกอบแบบว่าธรรมศาสตร์มันเนาะแบบว่าสวยงามเนาะอลังการแบบสินะอากาศดีเนาะเย็นสบายเนาะอันนี้นี่ค่ะเราเบิ่งนั่นแหละนี่นะก็ได้ลายเติบอยู่เนาะให้พี่น้องเดี๋ยวนี่เห็นบ่ก็ได้พอได้กินเล่นอยู่เนาะนี่เห็นบ่ก็ลายเติบอยู่เนาะกระสิประมาณนี้เด้อให้พี่น้องคลิปของซับแมวจบลงเพียงสำนี้ซะก่อนเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนำเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวแมวเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปเนาะให้พี่น้องที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของสาวแมวเนาะสบายดี